องว่าจะไหนตรงโรงเรียนเริงอะครับเท่าไหร่ทั้งหมดมัน1,200ดีนะแม่ทอน50เหรียญผักในถังน้ำแข็งนะจ๊ะหยิบได้เลยคุณเจ้า